วัสดีครับคลิปนี้ก็จะพามาชมรถบัสสวยๆจากน้องตากล้องเมืองกาญนะครับไปครับผมจะพาเดินชมด้านข้างนะครับอันนี้ก็เป็นสีสันด้านข้างรถบัสนะครับลายสวยๆนะครับมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับโอ้คันนี้ก็ท่อแฝด3นะครับข้างละ3นะครับถือว่าสุดจัดเลยนะครับคันนี้